EP ที่ 2 ทำไมทะเลจึงมีคลื่นพอพูดถึงเรื่องน้ำทะเลเรามักจะคิดถึงว่าดวงจันทร์ต้องเป็นก้อนเหตุแน่ๆแต่จริงๆแล้วดวงจันทร์ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงส่วนคลื่นนั้นลมต่างหากที่เป็นสาเหตุหลักเพื่อนๆรู้ไหมบนโลกของเราน้ำทะเลมีพื้นที่กว่า3 ใน 4 ส่วนของโลกใบนี้ในทุกๆช่วงเวลามีการก่อพายุและกระแสลมในทะเลตลอดเวลาเลยน้ำทะเลนั้นมีความหนืดเมื่อถูกลมพัดผ่านผิวน้ำจะยืดและหดตัวเพื่อรักษาสมดุลแรงตึงผิวเนื่องจากแรงดังกล่าวทำให้ผิวน้ำขึ้นและโค้งลงแต่แล้วทำไมตอนที่ไม่มีพายุลอยอยู่ที่ชายหาดก็ยังเห็นคลื่นอยู่ดีจริงๆแล้วคลื่นทะเลมีลักษณะโค้งขึ้นและโค้งลงไม่ได้มีลักษณะเป็นระลอกคลื่นเหมือนที่เราเห็นที่ชายหาดแต่พอน้ำเจอพื้นดินชายหาดที่มีระดับพื้นดินที่สูงขึ้นแม้ว่าจะมีลมเพียงเล็กน้อยก็จะเห็นเป็นระลอกคลื่นยกตัวซัดเข้าหาฝั่งตลอดเวลานั่นเองอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์แล้วก็ดีนะครับ